ก็ยังคงรู้สึกว่ายังคงเป็นห่วงแต่ก็เชื่อว่าความที่เขาเป็นคนชัดเจนมากๆเขาจะฝ่าฟันทุกปัญหาไปได้เพราะฉะนั้นก็แบบอยากให้ใช้ชีวิตที่มีความสุขโดยที่ทำให้คนรอบข้างทุกๆคนมีความสุขด้วยจริงๆไม่ค่อยมีอะไรจะบอกมากแต่หลังๆมาเนี่ยขมวดเป็นคำสั้นๆเลยคิดว่าเขารู้ตัวสุขภาพเนาะสั้นพอจะได้ใจความและมั่นใจว่ารู้ตัวประมาณนี้ สวัสดีครับชื่อสิงโตครับผม ไม่คิดว่าต้องแนะนำตัวแบบจริงจังขนาดนั้นดีนะผมรู้สึกว่าผมเอนจอยการใช้ชีวิตมากขึ้นหมายถึงว่าทุกอย่างมันดูแบบง่ายๆไม่ต้องอะไรมากมายเอาความสุขของตัวเองเป็นหลักครับเอาความสบายใจเป็นหลักรู้สึกว่าเวลาผ่านไปเร็วมากครับเจอพี่หนุ่มครั้งแรกคือ19ใช่ตอนนี้ก็เดินทางมาถึงจะปีนี้ที่30ตอนเดือนตุลาซึ่งตอนนี้ยังอยู่ใน29อยู่นะครับแต่ก็แค่รู้สึกว่าการโตเป็นผู้ใหญ่มันก็มีหลายอย่างที่เราต้องคิดให้มากขึ้นแล้วก็ต้องวางแผนให้มากขึ้นครับอย่างเช่นเรื่องครอบครัวอย่างเงี้ยก็กลายเป็นว่าเหมือนเราจะต้องกลายมาเป็นผู้นำของคนในบ้านด้วยอะไรเงี้ยครับจะต้องวางแผนมีความรับผิดชอบมากขึ้นดีกว่าเรามีโอกาสได้เอนจอยกับชีวิตมากขึ้นแต่ว่าในอีกมุมหนึ่งก็มีหลายอย่างที่เรารู้สึกว่าการโตเป็นผู้ใหญ่มันก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นเนาะอะไรเงี้ยครับก็มีมุมที่มันรู้สึกเหนื่อยบ้างแต่ก็ยังเอนจอยอยู่ครับใช่ความเปลี่ยนแปลงคือบทบาทหน้าที่มากกว่าอะไรเงี้ยครับเพราะว่าก็รู้สึกว่าการทำงานในวงการมันก็เป็นเหมือนคลื่นนะมีทั้งคลื่นแรงแล้วก็คลื่นเบาเลยอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นมันจะไม่ได้ให้ความรู้สึกว่ามันจะมั่นคงเสมอตลอดขนาดนั้นอะไรเงี้ยครับก็รู้สึกว่าเราต้องวางแผนให้ดีอะไรเงี้ยเพราะว่าเราก็มีคนเราต้องดูแลอยู่หลายคนอะไรเงี้ยครับอย่างที่บอกเลยคือสิ่งเริ่มหันกลับมาโฟกัสเกี่ยวกับตัวเองมากขึ้นเพราะว่าโดยส่วนตัวแล้วสิ่งจะต่างกับคิดตรงที่ว่าสิ่งไม่ต้องมานั่งรับผิดชอบชีวิตใครสิ่งแค่เอาตัวเองให้รอดก็โอเคแล้วเพราะงั้นสิ่งจะค่อนข้างที่จะ take it slow มากกว่าเอาความสบายใจเป็นส่วนใหญ่ครับผมก็เหมือนกับช่วงที่ผ่านมาช่วงก่อนหน้านั้นที่มันมีปัญหาเกี่ยวกับความคิดตัวเองมันก็ให้ตัวเองมันโตขึ้นแล้วก็รู้สึกว่าเราควรจะโฟกัสกับอะไรที่มันเป็นความสุขรอบตัวมากขึ้นก็เลยกดดันตัวเองไหมบางครั้งมีบ้างแต่ว่าก็จะยอมรับสภาพรอบตัวเรามากขึ้นไม่ไปนั่งกดดันตัวเองในเรื่องที่รู้สึกว่าเราควบคุมไม่ได้แล้วมากขึ้นครับถ้าช่วงชีวิตผมมันแทบจะไม่ค่อยผาดโผนอะไรมากมายมีผาดโผนก็ตอนที่ช่วงที่เข้ามาทำงานในวงการซึ่งรู้สึกว่ามันเป็นการขึ้นที่แบบเรารับมือไม่ค่อยทันทั้งคู่เลยผมว่าเราทั้งคู่รับมือไม่ค่อยทันแล้วก็เราต้องมีประสบการณ์แล้วก็ต้องเก็บเกี่ยวอะไรจากตรงนี้ค่อนข้างที่จะแบบมันต้องใช้ประสบการณ์ค่อนข้างเยอะแล้วก็มันให้อะไรกับเราเยอะมากกับการเติบโตในตอนนี้ครับก็ถ้าเป็นสีเนี่ยคงเป็นสีพื้นๆอย่างแบบสีเบจสีออกแนวแบบสีครีมเบจอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็คงเป็นบอร์มโทนนะแบบว่าเอิร์ธโทนต่างๆอะไรเงี้ยเพราะรู้สึกว่าตอนนี้ไม่ได้กังวลเกี่ยวกับเรื่องการทำงานในวงการบันเทิงแล้วเพราะว่าเราก็พิสูจน์ตัวเองมามากในระดับหนึ่งเพราะฉะนั้นก็ความหวาดเสียวมันลดน้อยลงความพอใจมันมีมากขึ้นอะไรเงี้ยครับแต่ว่าที่ให้ยังเป็นเอิร์ธโทนอยู่เพราะว่ามันกลายเป็นว่าเราต้องปรับตัวให้ได้และต้องยอมรับตัวเองได้ว่าเราไม่ได้เป็นเด็กเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะวันนี้เราเติบโตเป็นผู้ใหญ่แล้วเรามีหน้าที่ที่เราต้องรับผิดชอบเยอะขึ้นมากอะไรเงี้ยครับเพราะฉะนั้นมันก็อาจจะไม่ได้เป็นสีที่สดใสมากขนาดนั้นแต่ก็ไม่ได้เป็นแบบมืดดำสนิทเทาอะไรขนาดนั้นอะไรเงี้ยครับก็เลยอาจจะแบบเป็นแนววอร์มโทนเอิร์ธโทนอะไรเงี้ยครับจริงๆก็ค่อนข้างจะผ่านมาหลายอย่างเหมือนกันมีทั้งในด้านที่เรารู้สึกว่าเราสดใสมากเลยกับในด้านที่เรารู้สึกว่าเราหม่นหมองมากเลยมันค่อนข้างเป็นขึ้นสุดลงสุดเหมือนกันในช่วงหนึ่งของชีวิตครับเรามีความรู้สึกว่าในช่วงนี้มันค่อนข้างเสถียรแล้วมันไม่ต้องผาดโผนอะไรมากมาย
เราสบายใจกับช่วงเนี้ยแล้วเราจะพยายามอยู่ในช่วงเนี้ยให้มันมั่นคงมากที่สุด เราพยายามไม่หาอะไรใหม่เกินไปที่เราไม่มั่นใจ และเราก็ไม่เข้าไปอยู่ในเซฟโซนของตัวเองจนเกินไป ผมว่าทุกๆเรื่องที่เราเจอตั้งแต่แบบเราเริ่มทำงานหรือว่าตั้งแต่สมัยเรียนหรืออะไรเงี้ยมันก็มีส่วนทำให้เราเป็นเราในวันนี้ทั้งหมดอะไรเงี้ยครับแล้วก็กลับรู้สึกว่าคือบางครั้งเราใช้ชีวิตแล้วคนก็จะถามเราว่าเฮ้ยเพิ่งอายุ29เองเพิ่งยังไม่30เลยทำไมแบบทำไมวิธีคิดการพูดอะไรเงี้ยมันดูแก่จังเฮ้ยเรายังไม่ได้แก่ขนาดนั้นนะหรืออะไรแบบเนี้ยบางทีรู้สึกเฮ้ยเราแก่แดดเหรอวะอะไรเงี้ยแต่ว่าจริงๆแล้วผมว่าคือเลขอายุของเราอ่ะมันบ่งบอกแค่กายภาพด้านนอก จากหน้าเด็กเริ่มเปลี่ยนเป็นหน้าโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่ขึ้นมากกว่าอะไรเงี้ยครับแต่เรื่องราวที่เราเจอเรื่องราวที่เราแบกรับอะไรเงี้ยมันอาจจะมากกว่าอายุที่เราเป็นอยู่ณตอนนี้อะไรเงี้ยก็เลยแค่มีความรู้สึกว่า ตอนนี้เราเหมือนอยู่ในมุมที่เปลี่ยนไปจากเด็กที่ไม่ต้องคิดอะไรเยอะมากจนกลายมาเป็นคนที่รู้สึกว่าโอเคจะทำอะไรต้องคิดแล้วก็ต้องวางแผนให้ดีอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเป็นเราในวันนี้ก็ดูผมดูสบายใจขึ้นนะผมรู้สึกว่าผมไม่ได้เศร้าไม่ได้เครียด แล้วก็ไม่ได้มีอะไรมากดมาทำให้เราหนักอะไรเงี้ยครับอาจจะมีแค่ความเหนื่อยเล็กน้อยจากการที่เราต้องรับผิดชอบหลายอย่างมากกว่าอะไรแบบนี้ครับ ผมเห็นชัดตั้งแต่ไม่กี่ปีก่อนแล้วผมมีความรู้สึกว่าคิดโตขึ้นแบบโตขึ้นในเรื่องของความคิดด้วยอะเราโตขึ้นแบบโตขึ้นมากๆเลยแล้วก็รู้สึกว่าผมชอบคริสในเวอร์ชันปัจจุบันตรงนี้มาก เพราะว่าเมื่อก่อนอะก็จะมีความรู้สึกว่าเราโตกว่าและเขาเด็กกว่ามากในเรื่องของเวลาการทำงานอะไรเงี้ยปัจจุบันคือมันดูแบบว่าเราไปด้วยกันได้แล้วแบบโดยที่แบบไม่รู้สึกว่าเฮ้ยเราต้องมานั่งโฟกัสอะไรมากมายเราไปด้วยกันพร้อมกันโดยที่แบบว่าไม่ต้องมานั่งแบบว่ามานั่งห่วงว่าเฮ้ยตรงนี้จะมีปัญหาอะไรไหมคือผมมั่นใจว่าเวลาทำงานด้วยกันในปัจจุบันน่ะคือต่อให้ทำงานด้วยกันน่ะคือยังไงทุกอย่างมันค่อนข้างจะโฟล์มากเมื่อก่อนมันก็โฟล์แต่เดี๋ยวนี้ผมรู้สึกว่ามันโฟล์กว่าตรงที่มันมีปัญหาอะไรหรือว่ามันมีรายละเอียดดีเทลอะไรที่เราต้องการจะเสริมอะไรเราสามารถพูดคุยกันได้โดยตรงง่ายมากขึ้นผมรู้สึกว่าเป็นสิ่งเหมือนเดิม อันนี้ไม่ได้พูดจากใจเลย ผมรู้สึกว่าเป็นสิ่งเหมือนเดิม ก็คือฉันมีความคิดของฉันอย่างนี้ ฉันโฟกัสที่ตัวฉันเองแบบนี้ อะไรที่มากเกินไปที่ฉันรู้สึกว่าฉันต้องเปลี่ยนหรือฉันต้องทำฉันไม่ทำดีกว่าอะไรเงี้ยครับ มันก็มีทั้งข้อดีและข้อเสีย ข้อดีก็คือเขาก็จะได้ไม่ต้องเครียดแล้วก็มีความสุขกับสิ่งที่เขาเป็นอะไรเงี้ย ใช่ครับ ก็เลยรู้สึกว่าอยู่กับพี่สิงห์มาตลอด แล้วก็เป็นคนช่างสังเกตตลอดอะไรเงี้ยรู้สึกว่าโอเคพี่สิงห์ยังคงเหมือนเดิมในมุมฉันใช่แอบไม่ค่อยกล้าพูดว่าเป็นจุดเริ่มต้นแบบที่เราโดยตรงอะไรเงี้ยแต่ว่าจริงๆแล้วมันก็เราก็ผ่านมาค่อนข้างนานพอสมควรอยู่ถามว่าดีใจไหมก็ดีใจนะครับเพราะว่าในปัจจุบันน่ะซีรีส์วายมันหลากหลายมากขึ้นนั่นหมายความว่าทุกคนน่ะมีสิทธิ์ที่จะเลือกคอนเทนต์ที่เขาอยากจะรับชมมากขึ้นผู้บริโภคสามารถหาซีรีส์วายที่ตรงตามจริตเขาได้มากขึ้นแล้วผมก็รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องธรรมดามากขึ้นทุกคนไม่ได้มองว่าซีรีส์วายแปลกต่อไปแล้วซึ่งผมชอบมากกับอะไรแบบนี้คือรู้สึกดีใจเวลาที่แบบว่าพอเราไปทราบมาว่าต่างประเทศเขาก็เริ่มทำแล้วนะแล้วมันก็ไม่ใช่แค่เอเชียแล้วด้วยไปถึงแบบฝั่งตะวันออกตะวันตกอะไรคือฝรั่งนะครับคือทั้งหูยตอนนี้มันกระจายไปแบบทั่วโลกเลยแล้วก็กลายเป็นว่าเขาจะพูดถึงประเทศบ้านเรามากที่สุดเพราะเหมือนบ้านเราอ่ะเป็นตัวจุดประกายให้เขาอะไรเงี้ยครับก็เลยดีใจมากๆเลยครับแล้วก็ที่สำคัญคือคิดสิ่งมาในยุคที่คือยุคก่อนหน้าเราอ่ะเป็นยุคที่โอ้โหมันไม่ได้เลยนะการเปิดการยอมรับอะไรบางอย่างเงี้ยมันไม่ได้เลยซึ่งยุคของเราก็ยังก้ำกึ่งอยู่กึ่งยอมรับกึ่งไม่ยอมรับอะไรเงี้ยครับจนวันนี้ผมว่ามันเป็นที่ประจักษ์แล้วนะว่ามันไม่ได้มีคำว่าขอบเขตของซีรีส์เฉพาะกลุ่มซีรีส์แมสหรืออะไรมากกว่าผลงานดีน่าติดตามเนื้อเรื่องสนุกอะไรเงี้ยมันก็คือจบตรงนั้นอะไรเงี้ยครับแล้วยิ่งมาเป็นยุคนี้เป็นแซฟฟิกแล้วด้วยนะคือเป็นแบบหญิงก็มาแล้วอะไรเงี้ยครับก็เลยแบบมันดีจังเลยที่แบบเราไม่มีเส้นแบ่งอะไรพวกนี้อีกแล้วอะผลงานดีน่าติดตามเราก็รักแล้วเราก็ชื่นชมอะไรเงี้ยครับใช่ดีใจนะจริงๆแล้วอ่ะเพราะว่าดีใจที่เราได้มีโอกาสเป็นส่วนหนึ่งในการผลักดันอะไรบางอย่างที่ในตอนนั้นที่เราพยายามทำกันมามันดูแบบ
มันดูไม่เห็นทางเลยว่าทุกคนจะชอบไหมหรือว่าสังคมจะยอมรับไหมมันมีช่วงหนึ่งแหละที่สังคมเหมือนจะยอมรับที่สังคมรับรู้ว่ามี BL มีซีรีส์ Y แต่ยอมรับก็จริงแต่ไม่ได้หมายความว่าเขาเปิดใจช่วงหนึ่งในขณะที่ทุกวันนี้มันกลายเป็นว่าโอเคคุณเล่นซีรีส์ BL คุณเล่นซีรีส์ Y คุณเล่นGL หรือว่ามันกลายเป็นเรื่องปกติไปแล้วซึ่งมันแล้วแต่ผู้บริโภคแล้วว่าเขาจะบริโภคซีรีส์แนวไหนอะไรเงี้ยซึ่งมันแอบค่อนข้างดีใจมากอยู่แล้วก็เราเคยพูดมาตลอดว่าอยากให้ในอนาคตอ่ะมันซีรีส์ Y หรือว่าอะไรก็ตามแต่มันจะไม่มีขอบเขตจำกัดขนาดนั้นแล้ว ซึ่งในทุกวันนี้มันพอมันได้อย่างที่เราเคยพูดในตอนนั้นมันก็แอบภูมิใจนิดนึงอ่ะได้ปะตอนที่พีคสุดของพวกเราจริงๆมันเป็นช่วงที่ค่อนข้างผ่านไปไวแล้วก็มันวูบเดียวเหมือนกันเพราะว่าไม่ได้ในแง่ลบนะครับมันคือในแง่ดีเพราะว่าเหมือนแบบมันมีอะไรให้เราต้องรีบโฟกัสไปซะทุกอย่างเลยทั้งเรียนตอนนั้นเราเรียนอยู่ด้วยอย่างสิ่งเรียนอยู่ด้วยแล้วก็ทำงานเราทำงานแทบทุกวันจนพอเราโฟกัสกับงานเราไม่รู้ว่าเวลามันผ่านไปนานแค่ไหนเราพยายามทำทุกงานตอนนั้นของเราให้มันดีออกมาดีมากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้เพราะงั้นเราถึงรู้สึกว่ามันผ่านไปไวแต่จริงๆแล้วมันก็เทคเวลาหลายปีอยู่เหมือนกันเห็นหลายอย่างมาก เห็นจนรู้สึกว่ามันก็มีความเป็นสัจธรรมบางอย่างที่เราได้เห็นอย่างเช่นซีรีส์ที่แฟนคลับตีกันเยอะๆจะเป็นซีรีส์ที่ดังอย่างเงี้ย มันขมวดเป็นคำนี้ได้เลยนะ เพราะว่าตอนนั้นคิดสิ่งคือตีกันฉ่ำตีกันทุกวันอะไรอย่างเงี้ยครับคือมันด้วยความที่เขาแอคทีฟแล้วเครซี่มากๆในตัวศิลปินที่เขาชอบกันมากๆอะไรเงี้ยก็เลยผมมองว่าวันนี้พอเราเห็นว่าบ้านน้องๆมีแฟนคลับตีกันหรืออะไรเงี้ยเรารู้สึกว่ายินดีด้วยอันนี้คือมุมที่กำลังบอกว่าบ้านคุณกำลังแอคทีฟกำลังจะแบบเป็นที่ฮอตฮิตแน่นอนอะไรเงี้ยครับช่วงนั้นทำงานทุกวันจนรู้สึกว่ามันเหนื่อยมากใช่ครับวันนี้ถามว่าให้เรากลับไปแบบโอ้โหขนาดนั้นอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าอาจจะไม่ไหวอะไรเงี้ยครับคือมีให้ทำแล้วให้สบายใจมันก็โอเคแล้วอะไรเงี้ยครับเพราะช่วงนั้นมันหนักมากจริงๆครับใช่พาร์ทเนอร์ถ้าหมายถึงพี่สิงห์นะครับผมรู้สึกว่าสำคัญมากอย่างเห็นได้ชัดเพราะว่าช่วงแรกๆที่ทำงานเนี่ยที่โอ้โหทั้งตัวแฟนคลับเองก็แบบไม่ถูกกันตีกันแล้วเราก็ไม่ได้จะมานั่งเปิดอกคุยกันได้ขนาดนั้นอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าเนี่ยมันคือทำให้ผมเห็นเลยว่าการทำงานยากไปหมดผมต้องมานั่งคิดรับมือกับวิธีการทำงานที่ยากอยู่แล้วกลับกลายเป็นต้องมานั่งคิดวิธีการรับมือกับใจของเราเองทั้งคู่อีกผมรู้สึกว่าถ้าพาร์ทเนอร์มันไม่สามารถจูนกันได้อะมันหายนะมากเลยนะเหนื่อยงานก็เหนื่อยจะคุยจะเล่นจะเอนเตอร์เทนบนเวทีจะพูดอะไรก็กังวลเพราะว่ามันไม่ได้ลิงก์กันอะไรเงี้ยครับก็รู้สึกว่าพาร์ทเนอร์สำคัญมากคือแบบเวลาที่แบบเจอน้องๆในค่ายแล้วเวลาที่เขามาปรึกษาอะไรเงี้ยเขาก็จะถามตลอดว่าต้องรับมือหรือไงคำแรกที่ผมจะพูดเลยคือพวกมึงห้ามทะเลาะกันจบอะไรก็ได้อย่าตีกันคือจบเลยเส้นทางการทำงานจบอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยรู้สึกว่าโอเคพาร์ทเนอร์ในแง่การทำงานของคู่วายหรือคู่ใดๆอะไรเงี้ยครับผมรู้สึกว่าพาร์ทเนอร์เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆมีผลต่อจิตใจมากๆอะไรเงี้ยครับซึ่งขนาดของคู่คิดสิ่งเนี่ยคือเราไม่ได้ช่วงก่อนหน้านั้นก็คือเราไม่ได้ทะเลาะกันเลยนะครับคือแค่มันเป็นช่วงที่เราอ่ะไม่ค่อยคุยกันหลังเลิกงานเป็นแกลบที่เราไม่ค่อยได้คุยอะไรกันนะเหมือนว่าทำงานจบก็คือไม่ได้คุยกันแล้วก็แยกย้ายทำงานจบแยกย้ายทำงานจบแยกย้ายมันต่างจากปัจจุบันที่โอเคเราคุยกันหลังการทำงานไม่ว่าจะเป็นคุยกันเรื่องเกมหรือว่าแม้กระทั่งคุยกันเรื่องงานต่างๆที่จะมีมาในอนาคตอะไรแบบเนี้ยมันกลายเป็นว่ามันฟรีดอมมากขึ้นมันฟรีมากขึ้นกับการที่เราสบายใจมากขึ้นว่างานนี้มันมีปัญหาอะไรหรือว่าเข้าใจผิดอะไรกันก็จะได้เคลียร์เลยเช่นมันจะมีบางโมเมนต์ที่บางทีคิดเงียบบางทีสิ่งเงียบแล้วทุกคนเราทั้งคู่จะมีความคิดว่าไม่พอใจอะไรเราหรือเปล่าในหัวแต่เราไม่เคยถามปัจจุบันเราถามมากขึ้นก็มีอะไรหรือเปล่ามันเคลียร์กันง่ายขึ้นคือบางทีเราแค่ไม่มีอะไรหรอกเราแค่ง่วงเขาแค่ง่วงผมแค่นอยอะไรเงี้ยมันเคลียร์กันง่ายขึ้นมากมันทำให้ผมอุ่นใจอ่ะเพราะว่าก่อนหน้านี้เรารู้สึกว่ามันโรลเลอร์โคสเตอร์เกินไปแล้วเราชอบ
ทำอะไรตามแผนที่เราวางเอาไว้ แล้วพอมันเวฟมากเกินขึ้นลงอย่างเงี้ยอันเนี้ยรู้สึกว่ามันไม่ stable แล้วเราวางแผนไม่ได้อะไรเงี้ยครับแต่พอพี่สิงห์กลับมาปุ๊บอะเราจะสบายใจในแง่การทำงานได้นิดนึงว่าอย่างน้อยมันก็จะมี1 2 3 4 5ถ้าเรากลับมาอยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยครับอาจจะไม่ต้องแบบถึงขั้นเมื่อก่อนแต่ว่าเราก็ยังสามารถคอนโทรลและวางแผนการใช้ชีวิตต่อไปของเราได้อะไรเงี้ยครับในแง่ความสบายใจมันสบายใจอยู่แล้วแต่แค่รู้สึกว่าเราทำงานเราก็อยากได้สิ่งที่เราสามารถวางแผนกับมันได้เนาะทำงานไปในทุกๆวันโดยที่เราไม่รู้เลยว่าข้างหน้ามันจะเป็นยังไงอ่ะอันนี้หวาดเสียวสำหรับผมไงพอวันนี้มันเป็นอย่างนี้เรารู้สึกว่าอุ่นใจขึ้นเยอะมากครับใช่ครับการกลับมาทำงานร่วมกันน่ะมันมีความสบายใจอยู่แล้วอันดับแรกเลย เพราะว่าผมเคยพูดไว้ตลอดว่าโอเคเราทำงานร่วมกันน่ะเราคุยกันง่ายเราสบายใจที่ทำงานร่วมกันอยู่แล้วผมโฟกัสอย่างเดียวสมัยนั้นคือผมโฟกัสว่าถ้าบทมันไม่ใช่ในสิ่งที่เราแบบอยากจะทำจริงๆเราก็อย่าไปแบบมานั่งฝืนว่าเอาตัวเองเข้าไปในคาแรคเตอร์นั้นอะไรเงี้ยผมเป็นคนซีเรียสเรื่องบทช่วงนั้นมากๆก็เคยมีซีรีส์เสนอเข้ามาแล้วผมก็แบบมันคาแรคเตอร์มันไม่ใช่ผมเลยอ่ะอย่าพยายามยัดผมลงไปในคาแรคเตอร์นั้นเลยอะไรเงี้ยโดยเฉพาะเราเป็นคนอ่านนิยายอ่ะแล้วเป็นแฟนนิยายเรื่องนั้นเหมือนกันอ่ะผมรู้เลยว่าผมไม่ใช่ผมก็จะเฟดตัวเองออกการกลับมาทำงานตรงเนี้ยแน่นอนอ่ะเราสองคนโตขึ้นความสบายใจเดิมก็ยังอยู่ความสบายใจใหม่มันก็เพิ่มขึ้นมามันไม่ใช่แค่ในเรื่องของการแสดงบนเวทีหรือว่างานต่างๆแม้กระทั่งการสัมภาษณ์ทุกคนก็น่าจะเห็นอยู่ว่ามันโฟล์มากขึ้นกว่าเมื่อก่อนผมว่ามีนะมันก็ต้องปรับจูนกันอยู่เรื่อยๆปรับจูนกันอยู่เรื่อยๆเพราะว่ามันห่างกันไปนานด้วยอะไรเงี้ยครับแล้วก็พอกลับมาปุ๊บแต่ละคนมันก็ไปใช้ชีวิตจนมีความคิดที่มันเปลี่ยนไปในแบบของตัวเองอะไรเงี้ยพอกลับมาลงเรือลำเดียวกันมันก็ต้องมีการจูนกันเยอะขึ้นอะไรเงี้ยครับมีข้อควรที่ต้องระวังซึ่งกันและกันมากขึ้นเพื่อที่จะไม่ไปทำให้ใครคนใดคนหนึ่งรู้สึกไม่สบายใจอะไรเงี้ยครับซึ่งผมว่ามันดีมากเนี่ยมันดีกว่าเมื่อก่อนมากเพราะว่าเมื่อก่อนรู้สึกว่าอยากคุยแต่ไม่กล้าคุยคือเราไม่ได้ถึงขั้นทะเลาะกันไม่ชอบกันหรืออะไรเงี้ยนะแต่แบบบางทีเรารู้สึกว่าเราอยากปรึกษาเราอยากแนะนำอะไรบางอย่างเราก็รู้สึกว่าไม่เอาดีกว่าขี้เกียจเจรจาแล้วเดี๋ยวมีปัญหาอะไรเงี้ยอยู่แบบอย่างเงี้ยโอเคแล้วอะไรเงี้ยแต่วันนี้ผมก็ด้วย mindset ที่เรารู้สึกว่าเราไม่ได้อยากมีปัญหาต่อกันอ่ะมันเลยทำให้เรารู้สึกว่ามีอะไรต้องคุยกันแล้วอย่างเงี้ยง่ายกว่าเยอะใช่ครับน่าจะเป็นช่วงหนึ่งที่สิงห์รู้สึกแพนิคกับการที่มีงานเข้ามาเกี่ยวข้องอะไรที่มีงานอ่ะผมไม่มันเป็นช่วงหนึ่งเลยที่ไลน์เด้งแล้วใจสั่นอะว่าเชี่ยงานอะไรหรือเปล่าวะหรือว่าแก้งานอะไรหรือเปล่าเพราะว่าช่วงนั้นเรียนด้วยทำงานด้วยกลายเป็นว่าพอหลังจากจบพาร์ทการทำงานผมจะไม่คุยเรื่องงานกับใครเลยไม่คุยเลยทุกคนจะเข้าใจว่าผมตีกับผู้จัดการส่วนตัวซึ่งไม่ผมแค่รู้สึกว่าชีวิตผมวนเวียนอยู่กับการทำงานจนเรารู้สึกว่าพี่ถ้าเกิดว่าเราจบงานเราจะไม่คุยกันแล้วกันนะถ้าถามว่าสิ่งนั้นไม่คุยกับคิดหลังจบงานว่าทุกคนเห็นเป็นงานแล้วผมไม่คุยกับผู้จัดการหลังจบงานหนักกว่าครับมันก็เลยกลายเป็นว่าอะไรที่น้องอยากคุยด้วยหรือว่าเราก็อยากเคลียร์แต่พอมันจบงานแล้วเราไม่อยากคุยเราไม่อยากพูดถึงเรื่องงานแล้วอะมันก็เลยกลายเป็นว่ามันไม่ปัญหาบางอย่างมันแอบแบบเป็นปมในใจอยู่อะไรเงี้ยพอทุกวันนี้มันได้คุยกันมากขึ้นมันได้เคลียร์กันมากขึ้นเผลอๆมากกว่าเมื่อก่อนเยอะอะไรที่เรารู้สึกว่าเป็นความเข้าใจผิดแล้วมันควรต้องแก้ไขเราคุยกันตรงไปเที่ยวหรือว่าไปไหนกันแล้วมันมีจังหวะที่เราคุยได้เราก็คุยช่วงนั้นรู้สึกนี่คันปากอยากจะแบบพี่มันอย่างนี้พี่ว่าไงวะเฮ้ยงานนี้เราไปเจออันนี้มาพี่ว่าแกว่าเราไม่ได้รีแคปกันเลยแต่ว่าพอหลังจากนี้พอกลับมาเจอกันอีกรอบหนึ่งรู้สึกว่าถ้าอะไรที่มันควรจะต้องรีแคปเลยอะไรที่ควรจะต้องปรึกษาเลยอะไรเงี้ยครับเพราะว่าเอาจริงเราอยู่เรือลำเดียวกันน่ะต้องอย่าลืมว่าเรือลำนี้มันจะต้องเหนียวแน่นและเข้มแข็งมากๆต้องเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันจริงๆเพราะว่าเรายังต้องไปสู้รบปรบมือกับโลกข้างนอกอีกมากเลยเพราะฉะนั้นถ้าข้างในเองมันยังไม่สามารถทำอะไรกันได้อย่างเต็มที่หรือสบายใจอ่ะมันยากมากที่เราจะแบบในยุคนี้ด้วยที่ทางเลือกเยอะมากกว่าเมื่อก่อนอะไรเงี้ยครับเพราะฉะนั้นเราจะต้องเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันให้ได้ไม่งั้นมันจะยากมากๆอะไรเงี้ยครับผมยังอยากทำเบื้องหลังอยู่นะ ยังอยากทำเบื้องหลังอยู่จริงๆครับแง่ไหนเบื้องหลังในแง่ไหนจริงๆตอนนี้อินกับเรื่องการถ่ายรูปมากเลยอ่ะจะช่วงนี้หลายๆคนจะเห็นสิ่งนี้ไปถ่ายรูปตามคอนเสิร์ตของน้องๆหรือว่าที่บนตามเวทีที่แบบมีน้องได้ไปแฟ
แฟนปาร์ตี้แฟนคอนอะไรเงี้ยสิงก็จะไปโผล่เป็นตากล้อง ซึ่งมันชอบนะสิ่งเหนื่อยมากพี่แต่ชอบบอกไม่ถูกเหมือนกัน แล้วก็ยังอยากลองเป็นแบบทีมตัดต่อซีรีส์อยู่งงทุกคนบอกว่าทำไมไม่เป็นไดเรคเตอร์ทำไมไม่เป็นผู้กำกับรู้สึกว่าไม่ใช่อยากเป็นอะไรแบบเนี้ย ถ้าในงานเบื้องหน้ารู้สึกว่าเราได้ทำทุกอย่างที่เราอยากทำแล้ว เหลือแค่พยายามทำให้มันดียิ่งขึ้นไป เรียนรู้กับมันเยอะๆอะไรเงี้ยครับส่วนเบื้องหลังอะเริ่มรู้สึกว่าเราอยากเป็นโชว์ไดเรคเตอร์เวลาที่เรามีคอนเสิร์ตอะไรเงี้ยผมชอบที่ผมจะได้ฟุ้งการคิดโชว์หรือการเรียนเล่นดนตรีการอะไรแบบเนี้ยครับแล้วเราด้วยความที่เรามีโชว์ไดเรคเตอร์ที่เราสนิทมากๆอยู่แล้วอะไรเงี้ยเวลาที่มีคอนเสิร์ตของน้องๆหรือคอนเสิร์ตคู่รวมของอะไรเงี้ยครับเขาเริ่มมาปรึกษาเราแหละว่าเฮ้ยเราจะวางการจับคอลแลบโชว์ยังไงเราจะทำดนตรีแนวไหนดีเราจะจับคู่ให้พวกเขายังไงอะไรเงี้ยครับเริ่มมีมาปรึกษาเราให้เราแบบช่วยออกแบบช่วยคิดแล้วเราดีใจทุกครั้งเลยนะที่การคิดของเราอ่ะมันได้เอาไปใช้งาน ก็รู้สึกว่าอันนี้ก็เป็นอีกทางหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าผมทำด้วยแพชชั่นเลยรู้สึกว่าชอบการคิดโชว์บนเวทีมากๆชอบการเรียนเล่นดนตรีมากๆอะไรที่เกี่ยวกับดนตรีนี่ผมชอบมากใช่ครับผมชอบโมเมนต์หนึ่งของการที่บอกว่าคลิปสิงห์ประกาศซีรีส์ร่วมกันอ่ะมันเป็นโมเมนต์ที่คือสิงห์ไม่เห็นหรอก เพราะว่าไม่ได้ใส่แว่นตอนขึ้นไปบนเวที แต่เสียงมันดูแบบ สักทีไว้พวกมึง เสียงมันดูแบบค่อนข้างฟูลฟิลมาก แล้วก็รู้สึกว่าบรรยากาศตอนนั้นมันบอกไม่ถูกเหมือนกัน เรารู้สึกว่ามันเป็นเมจิกโมเมนต์เหมือนกันในโมเมนต์นั้นผมรู้สึกว่าผมนับถือเขามาก รู้สึกว่าเขาเก่งมาก เพราะว่าเขาอยู่รักและอดทนกับพวกเรามาได้ด้วยซีรีส์เรื่องเดียว แล้วมันเป็นซีรีส์เรื่องเดียวที่แค่ 2 ปีแรกในการเข้ามาในวงการของคิดสิงห์เท่านั้นเลย หลังจากนั้นมาอีกแบบ5 ปี 6 ปี 7 ปี 8 ปีคือ พวกเขาไม่มีคอนเทนต์อะไรเสพเลย ทุกอย่างคือเป็นงานลูกค้าหมด เป็นงานแฟนมีตหมด เป็นงานคอนเสิร์ตหมด ในแง่ที่อยู่ในจอที่เป็นละคร ให้พวกเขาดูให้พวกเขาได้แบบรู้สึกดีมากขึ้น เติมเต็มมากขึ้น มันไม่มีเลย แต่ว่าเขาก็ยังคงรอจนแบบการรอมันประสบความสำเร็จกับพวกเขาอ่ะผมดีใจแทนมากเลยนะ คือบางครั้งการรอมันอาจจะไม่เกิดอะไรขึ้นมาเลยก็ได้ มันก็มีสิทธิ์แล้วก็ณวันนั้นเราเองยังไม่รู้เลยมันอาจจะไม่มีสิทธิ์เกิดขึ้นอีกแล้วก็ได้เหมือนกันอะไรเงี้ยครับเพราะฉะนั้นการรอของพวกเขาในตอนนั้นน่ะมันโคตรยากเลยอ่ะเขาจะรู้ได้ไงว่าวันนี้เราจะกลับมาเล่นด้วยกันอีกเนี่ยมันไม่มีรู้หรอกตอนนั้นอะไรเงี้ยครับเพราะฉะนั้นวันนี้มันก็เป็นผลลัพธ์และผลตอบแทนให้กับพวกเขาที่พวกเขาอดทนรอแล้วเราสัญญาเลยอะว่าพวกคุณอดทนรอมาขนาดนี้แล้วมันกำลังจะมีให้กับพวกคุณแล้วอะคือพวกเราเต็มที่มากแน่นอนเลยเราจะไม่ทำให้พวกคุณผิดหวังไม่ว่าจะเรื่องใดๆก็ตามไม่ใช่แค่ซีรีส์ด้วยซ้ำในทุกๆงานหลังจากนี้ที่เราจะได้ทำด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยพี่เบก้าวอดอะคอนเสิร์ตครับผมก็ วัดอะจริงแฟนคลับน่าจะคุ้นเคยกับพิษสิงห์ออฟกันเตนิวมาค่อนข้างนานแล้ว เพราะว่าเป็นรุ่นแคลเซียม เป็นรุ่นแบบกระดูกเป็น6 คนที่จะใช้เวลาอยู่ด้วยกันมาค่อนข้างนาน แล้วก็จะวนเวียนด้วยกันอยู่อย่างเงี้ยมานานแล้วตั้งแต่ช่วงแรกๆของการทำงานในวงการบันเทิงใช่แล้วมันยังไม่เคยมีโมเมนต์ไหนที่เรา3 คู่เนี่ยได้มีโอกาสขึ้นบนเวทีแบบเพอร์ฟอร์มแบบเต็มชุดเต็มสเตจเลยสักครั้งยกเว้นมีได้เป็นเกสในคอนเสิร์ตเขาครั้งหนึ่งซึ่งมันแค่ช่วงเดียวเองมันเป็นแค่แป๊บเดียว40 นาทีอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งแฟนๆชอบมากแล้วก็แบบว่าคิดถึงมากอยากให้กลับมาเจอกันอีกบ่อยๆก็เลยเกิดเป็นคอนเสิร์ตนี้ขึ้นมาเลยครับใช่ครับแล้วก็ถ้าถามว่า what อ่ะมันมายังไงอ่ะทำไมมันถึงเป็น what อ่ะคอนเสิร์ตอะไรอย่างเงี้ยครับผมว่าทุกคนอาจจะเห็นจากตัว full spot แล้วว่าเรื่องราวมันเล่าเกี่ยวกับอะไรมีรถไฟเหาะมีบ้านผีสิงมีสาวน้อยตกน้ำมีอะไรอย่างเงี้ยก็น่าจะดูอยู่แล้วว่ามันเป็นงานอะไรเงี้ยครับ ซึ่งทีเนี้ยผมว่ามันน่าติดตามตรงนี้ว่าไอการที่เราจะเอาพวกเทศกาลต่างๆหรือการละเล่นแบบเนี้ยสาวน้อยตกน้ำบ้านผีสิงอะไรขึ้นมาอยู่บนคอนเสิร์ตแล้วทำในแง่ของโชว์ให้ทุกคนดูอ่ะมันจะออกมาเป็นเวไหนใช่ก็ต้องรอติดตามเพราะว่าเราก็ยังติดตามมันอยู่ด้วยเหมือนกันว่ามันจะออกมาเป็นยังไงใช่ครับคือมีโชว์ที่อยู่ในหัวแต่ว่าไม่เดี๋ยวต้องไปหาเรือนก่อนว่า
พวกพี่ๆคนอื่นๆเขาจะ accept ไหมใช่ครับ เพราะว่ามันยากตรงที่ว่าความถนัดของแต่ละคู่ก็ค่อนข้างต่างกัน เอกลักษณ์ของแต่ละคู่ต่างกัน อย่างของคริสสิงห์อ่ะทุกคนน่าจะคุ้นชินกับการที่ใส่อิโมชันดราม่าต่างๆอะไรใช่ไหมครับ ของพี่ออฟพี่กันเนี่ยก็จะเป็นเอนเตอร์เทน สนุก เป็นเวสนุกไปเลยของพี่เตพี่นิวก็จะฟีลอบอุ่นก็ต้องมาดูกันว่าเราจะหาตรงกลางไง เพราะว่าอันเนี้ยเราตกลงกันแล้วว่า เราไม่อยากให้เป็นเหมือนกับคอนเสิร์ตที่มาเราแยกคู่เดี๋ยวได้มาดูคู่ของออฟกันนะ เดี๋ยวได้มาดูคู่ของเตนิวนะ เดี๋ยวได้มาดูคู่ของคิดสิงห์นะ เราไม่ได้อยากให้ไปเน้นเรื่องเนี้ยเยอะ อาจจะพอมีบ้าง มีบ้างแต่ว่าเราจะพยายามให้มั ไปกัน อยู่ 6 คน เราตกลงแล้วว่าเราอยากไปกัน 6 คน คอนเสิร์ตเนี้ยจะไม่ต้องมานั่งแยกอะไรตลอด แต่อาจจะพอมีบ้างนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยครับ มันยากมากค มั รับ นยากมาก ผมพูดจริงว่ามันยากมาก เพราะว่าวิธีคิดในการทำคอนเสิร์ตไม่เหมือนกันเลย ใช่ แล้วยิ่งคิดสิงห์จะเป็นแนวแบบ ดราม่าอิโมชัน ซึ่งมันไม่เหมือนสุดๆอะ มันต่างแบบต่างออกไปเลย ชอบอย่างพี่สิงห์จะชอบร้องเพลงที่สื่ออารมณ์เยอะ เพลงดราม่า เพลงอะไร และคริสบวกกับคริสที่เป็นคนที่ซีเรียสกับการทำดนตรี รายละเอียดเล็กๆน้อยๆเสียงนิดๆหน่อยๆเราไม่ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ ซึ่งพอไปขโมยกับพวกพี่ๆเขาที่ปกติพวกพี่เขาไม่ได้แบบ เขาจะไปคิดอีกเวนึงมากกว่า เป็นเววาไรตี้ เราจะทำยังไงให้มันฉีก เราจะทำยังไงให้มันตลก ให้มันฮา ให้มันฉีกอะไรเงี้ย ต้องเอา2อย่างเนี้ยมาแมทเข้าด้วยกัน ก็เลยรู้สึกว่าโอเค เราต้อง เป็นการบ้านที่ยากพอสมควร เป็นการบ้านที่ต้องไปทำการบ้านกันครับ เอางี้ดีกว่าเราอะน่ากลัวสุด แอบรู้สึกอย่างนั้น ใช่ แต่จริงๆอ่ะไม่ได้มีความน่ากลัวอยู่ในความคิดนั้นเลย แต่ว่าพอรู้จักกันมามากๆอ่ะไม่ต้องพูดก็รู้ว่าถ้าเราเสนออันเนี้ยไปอ่ะเขาไม่มั่นใจ ไม่ต้องพูดก็รู้ว่าถ้าเราอยากจะให้เขาทำโชว์อันเนี้ยแล้วเขาจะรู้สึกว่าเขาไม่กล้าทำเขาไม่อยากทำมันดูไม่เป็นเขาอะไรเงี้ยเพราะวันเนี้ยผมว่าคาแรคเตอร์ของทั้ง6 คนน่ะมันชัดมากจนที่เราอ่ะรู้อยู่แก่ใจอยู่แล้วว่า ถ้าเราออปชั่นสิ่งเนี้ยเข้าไปแล้วมันไม่ตรงอ่ะเขาอาจจะไม่เซลฟ์พอที่จะทำมันก็ได้อะไรเงี้ยครับบวกกับทั้งกับเราเองด้วย ใช่ ที่ถ้าอยู่ๆสมมตินะว่าเขาโยนมาเล่นโขนให้ดูหน่อย ไม่ได้ เราก็จะเริ่มรู้สึกแล้วว่า คือเราเป็นพวกประเภท perfectionist ที่แบบถ้าทำอะไรอยากทำให้มันดีอะเราอยากเรียกเสียงหัวเราะจากสิ่งที่เราตั้งใจทำไม่ใช่ทำแล้วมันก้องแก๊งแล้วแบบคนหัวเราะอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นมันก็จะมีความแบบบางอย่างเราก็ไม่ได้เหมือนกันนะมันไม่ใช่ว่าเขาจะไม่ได้อย่างเดียวอะไรเงี้ยครับก็ต้องมาแมทกันอีกทีหนึ่งว่าเราจะไปเวไหนกันได้บ้าง ที่บอกว่าคลิปสิงห์ดูน่ากลัวสุดหมายถึงว่า เพราะว่าพี่ออฟพี่กันพี่เตพี่นิวอ่ะเขาอยู่ด้วยกันแบบเหมือนเขาเคยทำโชว์ด้วยกันมา เบลูก้าอะไรแบบนั้น หลายรอบแล้ว แล้วเขาสนิทกันมากสิ แล้วเขา คนนี้ เป็นเวย์เดียวกันได้คือไปทางเดียวกันได้ เพราะว่าผมเคยไปดูที่เขาแบบว่าขึ้นโชว์ด้วยกันมาแล้วอะไรเงี้ยในขณะที่คิดสิงห์อ่ะค่อนข้างฉีกพอสมควร เพราะว่าเวย์ในการทำโชว์ของคิดสิงห์อ่ะทุกคนก็น่าจะคุ้นเคย เลยรู้สึกว่าคิดสิงห์ดูจะเอาไปรวมกับคนอื่น และดูแบบดูน่ากลัวกว่าหมายถึงว่าดูเข้าไปได้ยาก ดู กว่า เข้าได้ยากกว่ามากกว่าใช่ครับแต่เนี้ยเราก็ตั้งธงกันเองกับ2คนว่าแบบเฮ้ยแต่ว่ามัน6คนเนาะแล้วเรา2คนเพราะฉะนั้นนะเราต้องรับฟังให้มากกว่านำเสนอก็รู้สึกว่าตรงกลางมันจะยังพอมีสิทธิ์ที่จะหาได้ ถ้าเกิดว่าเราอาจจะต้องปรับเยอะกว่า อาจจะต้องทำความเข้าใจและยอมปรับอะไรบางอย่างมากกว่า เพื่อที่เราจะได้กลมกันเป็น6คนอะไรเงี้ยครับใช่ อันเนี้ยตอนแรกไม่กดดันตอนนี้กดดันละ แต่ผมค่อนข้างเชื่อมั่นพอสมควรว่าเวลาเรา6 คนเราตั้งใจกันจริงๆอ่ะมันถึงความคาดหวังของทุกคนอยู่แล้ว อาจจะเป็นในเรื่องรายละเอียดมากกว่าที่ค่อนข้างกังวลว่าสมมติว่าเราทำธีมเนี้ยออกมาได้อย่างสุดโต่งมากๆเนี่ยแล้วสมมติว่าเรามีแฟนต่างประเทศมาเนาะเพอคอนเสิร์ตอย่างพวกเราอะแฟนไทยครึ่งหนึ่งแฟนต่างประเทศครึ่งหนึ่งอะไรเงี้ยเราจะต้องมาหาตรงกลางกันว่าความสุดโต่งในความเป็นไทยของเราที่เราจะทำอะไรเงี้ยเราจะทำยังไงให้คนต่างชาติเขาเก็ตด้วยไม่งั้นเขาอาจจะงงได้อะไรเงี้ยครับแน่ๆมันเป็นพวกรายละเอียดยิบย่อยๆมากกว่าที่รู้สึกว่าอันนี้ยังกังวลอยู่ต้องมาหาตรงกลางกันใช่ครับ อย่างเอาง่ายๆเลยแค่ทีมคอนเสิร์ตวัดอะคอนเสิร์ตแล้วก็ตัดตัว H ออกต่างชาติไม่เข้าใจแล้วนะครับวัดอะคอนเสิร์ตคนไทยจะเข้าใจว่าวัดอะอะไรแบบนี้ อะไรแบบนี้ที่มันเป็นดีเทลเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยเราอยากให้ทุกคนเข้าใจเป็นภาพเดียวกัน จริงๆแอบกังวลว่าเราจะทำออกมาแล้วทุกคนจะเอนจอยกับสิ่งที่เราทำไหมโชว์6 คนที่
ที่เราเวลาแบบเราอยู่ด้วยกัน 6 คนนะมันมีความสนุกมากเลยเราเอนจอยเรามีความสุขเวลาเราอยู่ด้วยกัน 6 คนเนี่ยทุกคนจะเข้าถึงความสุขหรือว่าความสนุกอะไรแบบนี้กับเราไหมเวลาอยู่บนเวทีอันเนี้ยแอบกังวลแต่ว่าก็มั่นใจว่าก็แอบมั่นใจเหมือนกันว่าเราน่าจะทำได้เจอกันในวันที่ 22 มีนาคมนะครับผมก็ที่เมืองทองธานีนะครับพาราโดมเมืองทองธานีก็มาเจอกันนะครับกับพีเบก้าวอตคอนเสิร์ตครับผมส่วนใครที่อาจจะไม่สะดวกมาในวันที่ 22 มีนาคมก็บัตรไลฟ์สตรีมมิ่งมีจำหน่ายให้มาเชยชมกันได้จากทางบ้านได้เลยนะฮะใช่ครับหรืออยากจะมาเชยชมแบบติดขอบเวทีก็ไม่ติดครับผมมาเจอกันนะครับเจอกันครับ